สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับรายการไอริสซูกุชิช็อปอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวซูกุชินะคะที่เราเอาลงมาชั้นล่างนะคะก็อยากมารีวิวนะคะอ่านรายการอย่างนิดนึงเนาะโอเคงั้นเราไปดูซูกุชิกันเลยนี่นะคะก็อันแรกเป็นซาลาเปานะคะที่เราซื้อมาใหม่นะประมาณไส้กลางนะคะนิ่มนะไม่สโลชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นบันนะคะหน้ายิ้มสโลด้วยสวยมากเลยอันนี้มีลายเส้นด้วยนะเป็นของไม่แท้นะคะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นอีทูเสือนะคะเป็นของไม่แท้นะที่มันสโลด้วยนะอันนี้นะคะคือเรายืนถ่ายเนาะโอเคเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะอันนี้ก็แลหรือไม่แลก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่ามันถึงขายก็ไม่ค่อยมีสักตัวนะก็เก็บไปนานแล้วแหละเนาะมีโบสีแดงก็เป็นลายเซ็นค่ะเป็นว่าแท็กมานี่สวยหน่อยเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ